สนับสนุนให้คนแบบถ้าวันไหนผมตรงไปมอทุกคนก็จะแบบมึงไม่ทันถูกไหมโทไม่ยากโอเคคลิปนี้ไม่คำว่าโอเคครับคำทุกคนไม่มีเพื่อนเล่นสวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหลเวลคัมแบ็กทูมายชาแนลแรงมากเพราะว่าหายไปนานมากๆก็คือวันนี้มาทำผมพูดคนเดียวนี่เอื้อนเลยนะทั้งนั้นมาทำคลิปทำผมนะคะเหมือนชื่อคลิปเลยก็คือว่ามีคนขอมาเยอะมากว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าแบบมีคน DM มาว่าตัดผมที่ไหนคะผมยังไงคะนู่นนี่อะไรก็คือขนาดนั้นเลยอ่ะไม่ใช่หรอกความจริงก็ไม่ได้แบบว่ากูรูผมอะไรขนาดนั้นแต่คือแบบว่าชอบทำผมมากแล้ววันนี้ก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะค่ะแล้วร่อนนี้ก็คือง่ายมากทำเองได้แน่นอนแล้วก็ได้ถูกหลอดไม่ว่าจะร่อนใหญ่ร่อนเล็กร่อนอะไรนี้ได้หมดและได้ถูกความยาวไม่ว่าจะสั้นยาวคือแบบได้หมดทุกคนร่อนนี้มันเวิร์กมากแล้วก็เป็นร่อนที่ทำแล้วแบบสวยอะพูดเองนี่นะคะก็คือคลิปนี้แบบครบเลยทำยังไงเตรียมผมยังไงรอนยังไงเซ็ตยังไงนู่นนี่อะไรอย่างงี้ก็คือแบบเรียนจบแล้วก็ไปทำนะคะทุกคนก็จะผมปังค่ะเพราะว่าดิฉันสนับสนุนให้คนแบบผมไปทำกันเลยไหมโอเคมากเนาะโอเคไปค่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่ผมตรงก่อนนะก็คือผมตรงบอกเลยว่าแรงมากเพราะว่าถ้าวันไหนผมตรงไปมอทุกคนก็จะแบบมึงไม่ทันถูกไหมซึ่งถูกก็คือถ้ามีเวลาก็จะไม่ปล่อยผมตรงไปเลยค่ะเพราะว่าในสายตานี่คือรู้สึกว่าตัวเองหน้าเหมือนแบบหมาเปียกน้ำอะไรเงี้ยอย่างแรกก็คือก่อนที่จะทำทุกอย่างแล้วก็คือจะใส่น้ำมันก่อนนะก็คือใช้ตัวนี้เป็น Extraordinary Oil ของแบบของ L'Oreal นะก็ใช้ตัวนี้ซึ่งแบบกลิ่นเนี่ยคือหอมมากทุกคนแบบคือหนึ่งใช้เพื่อแบบปกป้องผมด้วยจากความร้อนที่เราจะต้องใช้ใช่ไหมแล้วก็คือเพื่อความง่ายต่อการหวีนี่นะคะหวีผมเสร็จแล้วก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกันเลยเนี่ยคือแบบเพื่อความเยอะเราจะต้องยกโคนผมคือตอนนี้ผมมันรีบมากทุกคนเห็นปะสิ่งที่ใช้เนี่ยก็คือไดร์เป่าผมนะคะเอามายกโคนของเราเอาขึ้นอย่างนี้ทุกคนแล้วก็เป่าไปเลยด้านหนึ่งก็เป็นคือเป่าไปคนละด้านกับทางของผมไม่ใช่ทางของคุณเห็นไหมทุกคนว่ามันจะทำให้ผมฟูขึ้นนิดนึงนั่นแหละก็จะประมาณแค่นี้แหละเราจะเริ่มไปดัดกันอย่างจริงจังแล้วลอนที่จะใช้ในวันนี้นะคะก็คือลอนเลอซาชาแกน33แกน32คือแกนนี้เป็นแกนกลางๆซึ่งแบบก็เหมาะสมสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดทำผมหรืออะไรอย่างนี้คือถ้าเกิดว่ามีคนให้แบบช่วยเลือกแกนเนี่ยก็จะแบบบอกเอาแกนกลางๆเพราะว่ามันสามารถทำได้หลายลอนแล้วก็แบบแน่นได้คลายได้หลายลอนคือแนะนำมากๆนะลอนนี้โอเคมาเริ่มเลยพูดมากจริงนะคะเราก็จะต้องแบ่งผมก่อนวิธีการก็คือเอามือไปไว้ที่หูนะทุกคนอย่างนี้แล้วก็รวบอันนี้คือชั้นแรกนะคะแล้วเราจะใช้กิฟที่ประมาณนี้แบบหนีบได้ที่มันหนีบได้จะเป็นกิฟปักเป็ดหรือกิฟอะไรก็ได้โอเคเริ่มก็มึงจะเริ่มได้จริงเดี๋ยวบอกก่อนนะลอนที่จะทำเนี่ยก็คือชอบให้มันมีความแบบงุ้มตรงปลายผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดัดแบบ2 รอบแต่รอบมันไม่เหมือนกันคือหนูยุ่งยากแต่มันง่ายมากทุกคนจะมาเริ่มทำลอนนี้ก่อนนะคือให้ทุกคนดูตรงนี้เป็นหลักเพราะว่าจะบอกว่าแบบเอานี้ออกจากหน้าเอาอันนี้แบบเข้าหน้าอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูตรงนี้เป็นหลักเพราะว่ามันสำคัญนิดนึงอย่างแรกเลยอยากให้แบบตรงปลายมันงอนๆใช่ไหมทุกคนก็คือจะต้องดัดตรงนี้มันก่อนก็คือเอาเข้าไปอย่างนี้เห็นปะลอนตรงนี้จะออกหน้าตัวเองคือแบบลอนแกนหนีบมันอะจะออกหน้าตัวเองแล้วก็ตั้งแกนขนานกับพื้นนะแล้วก็เอาลงมาจนสุดแล้วก็ม้วนขึ้นมานิดนึงแล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็ระหว่างนี้ทุกคนอยากจะทักทายเพื่อนบ้านหรือว่าผู้คนเดียวจริงๆตอนนี้จะใช้เวลาประมาณไม่เกินแบบ10 นาทีก็เสร็จแล้วนะขี้โม้ปะนี่ก็จะเป็นโค้งแบบนี้คือมันจะเป็นการจบลอนที่สวยงามต่อมานะคะคือลอนที่มันเริ่มยากขึ้นนิดนึงคือเราจะลอนออกต่อไปนี้นะคะโดยการที่แกนตรงนี้จะออกหน้าเห็นปะออกข้างหน้าเราอะไรอย่างนี้คือลอนนี้มันจะเป็นลอนที่ม้วนออกม้วนเข้าเนี่ยดูไม่ยากคือแบบว่าถ้าม้วนออก
เราต้องบิดข้อมือออกจากหน้าเราได้แต่ถ้าม้วนเข้าแกนตรงนี้ค่ะจะเข้าหน้าเราไม่มีอะไรเลยม้วนออกอันนี้ออกหน้าม้วนเข้าอันนี้เข้าหน้านี่ครั้งนี้จะใช้การม้วนออกก็คือเอาแกนนี้ออกหน้าแล้วก็ดัดอย่างนี้แล้วก็ม้วนรอบหนึ่งแล้วก็อยู่อย่างนี้ก่อนนะคะค้างไว้ทำข้าวทุกคนไม่มีเพื่อนเล่นแล้วเราก็เถิบมันโดยการกดตรงนี้นะคะเถิบแบบกดปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกมานิดนึงแล้วก็ม้วนขึ้นไปใหม่แล้วก็รอแบบหนึ่งโอเคมันได้แล้วอาจจะเถิบมาจนสุดเลยก็ได้แบบว่าให้มันเป็นหนึ่งช่อแล้วก็ปล่อยโทไม่ยากเสร็จแล้ว1 หน่วยเดี๋ยวลองทำเร็วๆโอเคชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะก็ต่อไปชั้น2มาวิธีการอีกรอบหนึ่งแบบจุกๆก็คือไปตรงปลายใช่ป่ะแล้วก็ดึงขึ้นมานี้เสร็จปุ๊บงับมันตรงนี้โอเคนะคะชั้นที่2ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำชั้นที่3ต่อจะแบ่งแค่3ชั้นพอแต่ถ้าผมหนาก็อาจจะต้องแบ่งหลายชั้นนิดนึงให้ปิดไฟเฮ้ยปิดไฟโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชั้นสุดท้ายแล้วที่เราจะแบ่งผมกันก็คือชั้นนี้จะไม่แบ่งแล้วก็จะทำไปเลยก็คือเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะทุกคนทำเหมือนเดิมเลยอันนี้แต่มันจะมีแบบช่อแรกนะคะช่อหน้าเนี่ยก็คือเอาไว้ข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันช่อน้องต้องให้ความสำคัญกับเขานิดนึงเพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้าเนาะไหมบางคนถามว่าแบบมึงไม่เหนื่อยหรอการที่มึงรอนผมทุกวันอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้รอนแล้วมันจะรู้สึกแบบไม่ผิดรู้สึกผิดกับวันนั้นอะผิดกับตัวเองนั่นแหละก็คือที่มาของความแบบประสาทจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงคือแบบว่าตอนนั้นเคยไปญี่ปุ่นนะทุกคนแล้วแบบก็ทำผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมออกไปถ่ายรูปไงเข้าใจป่ะแบบไปต่างประเทศก็ต้องถ่ายรูปป่ะแล้วทีนี้ฝนมันตกแล้วแบบผมรีบพอผมรีบแล้วแบบถ่ายรูปก็คือแบบน่าไม่ได้เปล่าก็เลยแบบมึงเงินขอกลับโรงแรมไปรอนผมได้ไหมแล้วคนที่แบบล้อแบบเฮ้ยนี่แป้งกับบ้านรอนผมอะไรอย่างงี้คือพูดจริงคือมันจริงก็คือมันอยู่ใกล้โรงแรมด้วยแหละตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเพื่อความเยอะคือไม่ได้เป็นคนเยอะค่ะเพื่อความเยอะแต่ว่าอะไรก็ได้แต่ว่าต้องรอนผมค่ะโอเคตอนนี้นะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหัวแต่ว่าเหลือแค่น้องช่อหน้าอยู่เพราะฉะนั้นเราจะมาให้ความสำคัญกับช่อหน้านิดนึงเพราะว่ามันคือช่อที่แบบอยู่ข้างหน้าทุกคนเราจะปรับความร้อนนะคะไปที่160คนที่ปรับความร้อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช้เท่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรคือปกติเราจะตั้งผมแบบอย่างนี้ก่อนใช่ปะครั้งนี้ก็ไม่ใช่เราจะดึงผมขึ้นไปแบบนี้เอาแกนออกเหมือนเดิมหมายถึงว่าตัวนี้ออกหน้าเราเหมือนเดิมทำการงีบเข้าไปแล้วก็ดึงมันแบบดึงออกแบบขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยม้วนมันลงมาแบบเร็วๆอ่ะแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็ปล่อยไปข้างหลังเนี่ยบึ้ชเข้าใจปะทุกคนงงไหมคือข้างหน้าเนี่ยจะไม่ใช้เวลานานกับมันเพราะว่ากลัวมันจะแบบร้อนมากเกินไปมันจะกลายเป็นพระเจ้าหลุยก็จะได้เป็นแบบนี้ข้างหน้ามันก็จะเป็นคนออกคือมันจะไม่ได้แบบร้อนมากแบบนี้อะไรเงี้ยจะแบบชอบแบบนี้มากกว่ามันจะดูธรรมชาติมากกว่าอุ้ยมันผมสั้นแล้วไม่ก็ฉันตัดผมสั้นหน้าตาแบบนี้หรอก็เดี๋ยวเอาผมข้างหลังออกมาแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าได้ทรงไหนยังไม่ใส่สายที่บอกว่าเป็นคนที่ผมตรงนี้จะรีบมากเพราะว่าบางก็คือจะเกิดการยกก้นเกิดขึ้นโดยที่วิธีการเนี่ยก็คือเปิดผมออกนะคะแล้วก็ฉีกกันไปตรงนี้นี่แล้วก็รอแบบนึงปึ๊บแล้วก็ด้านนี้ทำเหมือนกันมันก็จะมีวอลลุ่มมากขึ้นดูแบบผมพองมากดูแบบ
เธอผมหนามากนะแต่แบบนี้ซึ่งแบบจริงๆแล้วไม่ใช่ต่อไปคือการฉีดสเปรย์นะคะวิธีฉีดสเปรย์ก็คือจับผมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เด้งอย่างนี้ที่เราก็ปิดแล้วก็จัดทรงอีกหนึ่งก็คือเสร็จแล้วการออกจากบ้านด้วยทรงนี้ก็จะเป็นแบบทรงนี้ก็เดินออกไปฮัลโหลอะไรอย่างนี้หรือจะแสกไปด้านนี้ก็ได้เห็นปะชอบทรงนี้ก็เลยเป็นทรงที่แบบทำบ่อยที่สุดเพราะว่าได้หลายลุคหลายอะไรแบบมันโอเคเลยก็เลยชอบทรงนี้มากแล้วก็เลือกมาให้มันนี่ค่ะใครที่แบบสงสัยหรือว่าใครที่แบบมีคำถามอะไรต่างๆนานาก็คือถามได้คอมเมนต์ได้อยากทำอยากอะไรก็ได้แต่ว่าก็อย่าดุมากเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวคนไปแล้วนะคะก็คือใครอยากให้ทำทรงอะไรก็คือบอกได้เพราะว่าก็คงจะไม่หยุดแค่นี้เปล่าขี้โม้ปะโอเคค่ะก็คือบายบายนะทุกคนทำง่ายมากๆ